สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี่นะคะแนนมีเมนูไก่ต้มโค้กมานำเสนอค่ะเป็นเมนูไก่นะคะที่เอาไปต้มกับโค้กนะคะเพื่อให้ได้รสหวานนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆของโค้กด้วยเด็กๆน่าจะชอบค่ะไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาทำการหมักไก่กันก่อนนะคะสำหรับไก่ก่อนที่เราจะหมักนะคะเราก็บั้งนะคะให้น้ำซอสที่เราจะหมักเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อได้ก็ประมาณนี้แค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มหมักกันเลยนะคะเราจะใช้ซีอิ๊วขาวค่ะแล้วก็เป็นน้ำมันหอยนะคะเพื่อให้ไก่มันมีความเข้มข้นมากขึ้นเพราะถ้าเกิดเราไปต้มโค้กอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะได้แต่รสหวานนะคะน้ำตาลเล็กน้อยค่ะจะไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะเพราะว่าเดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆเนี่ยโค้กก็จะมีความหวานอยู่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะให้น้ำซอสเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อไก่ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากที่เราหมักไก่เอาไว้แล้วนะคะก่อนที่เราจะเอาไปต้มเนี่ยเราก็จะเอาเขาเนี่ยมาคั่วในกระทะก่อนเพื่อที่ว่าให้หนังเขากรอบก่อนเวลาเอาไปต้มเนี่ยมันจะได้ไม่ยุ่ยนะคะก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะเอาแค่เคลือบกระทะพอค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็วางไก่ลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วด้านล่างนะคะพอเริ่มสุกประมาณนี้ก็กลับด้านได้เลยค่ะเวลาไปต้มจะได้ไม่เปื่อยยุ่ยเละไม่น่ารับประทานค่ะตอนนี้นะคะตัวหนังไก่ก็ได้ที่แล้วค่ะเราก็ใส่น้ำหมักที่เหลือลงไปนะคะเพื่อเพิ่มความเข้มข้นก็คลุกๆให้น้ำเข้ากันหน่อยเสร็จแล้วค่ะก็ใส่โค้กลงไปเลยค่ะเทให้ท่วมตัวไก่เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็ใช้ไฟอ่อนไปจนถึงปานกลางนะคะก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะปิดฝาก็ได้นะคะเขาจะได้งวดเร็วขึ้นแล้วก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะให้น้ำนะคะแห้งตอนนี้นะคะไก่ต้มโค้กของเราก็ได้ที่แล้วค่ะน้ำก็จะแห้งแบบนี้เลยแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูไก่ต้มโค้กนะคะเมนูไก่นุ่มๆนะคะทานคู่กับซอสหวานๆจากโค้กนะคะรับรองว่าต้องถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถไปติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ